สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ What If จากช่อง Not Read AI นะครับตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 22 แล้ววันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ผมว่ามันน่าตื่นเต้นมากๆเลยก็คือจะเกิดอะไรขึ้นถ้าจรวดถูกใช้ซ้ำได้ทุกวันแค่คิดภาพตามกันน่าสนุกแล้วใช่ไหมครับถ้าพร้อมแล้วไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับคือต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าการที่เราจะมีจรวดที่บินขึ้นลงได้ทุกวันเนี่ยมันไม่ใช่แค่การพัฒนาเทคโนโลยีให้ดีขึ้นนะแต่มันคือสิ่งที่เรียกว่า paradigm shift เลยคือเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับมันเหมือนกับตอนที่เราประดิษฐ์ตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นมานั่นแหละจากที่การขนส่งทั่วโลกมันยุ่งยากแพงมากๆพอมีตู้คอนเทนเนอร์ปุ๊บทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยการค้าโลกบูมขึ้นมาทันทีจรวดที่ใช้ซ้ำได้ทุกวันเนี่ยก็จะทำหน้าที่แบบเดียวกันเป๊ะๆเลยครับแต่เป็นเวอร์ชั่นสำหรับอวกาศคือมันจะเปลี่ยนอวกาศที่เคยไกลสุดกูให้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราของเศรษฐกิจเราได้เลยแล้วอะไรแหละคือหัวใจของการปฏิวัติครั้งนี้คำตอบมันง่ายมากเลยครับก็คือเรื่องของต้นทุนนั่นเองทุกอย่างเลยนะครับที่เรากำลังจะคุยกันต่อจากนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ฟังดูเหมือนหนังไซไฟอย่างโรงงานในอวกาศทัวร์ไปดวงจันทร์หรือแม้กระทั่งการไปตั้งรกรากบนดาวอังคารเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีปัจจัยข้อนี้ข้อเดียวก็คือการทำให้ค่าส่งของขึ้นไปบนอวกาศมันถูกลงแบบไม่น่าเชื่อลองดูการเปรียบเทียบนี้กันชัดๆเลยนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยจรวดที่เราใช้กันมันเป็นแบบใช้แล้วทิ้งคิดภาพตามสิครับมันเหมือนเราสร้างเครื่องบิน Boeing 747 ขึ้นมาลำหนึ่งบินไปส่งผู้โดยสารเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ทิ้งเครื่องบินทั้งลำลงทะเลเลยมันฟังดูบ้ามากเลยใช่ไหมครับแต่นั่นคือสิ่งที่เราทำกันมาตลอดแต่จรวดแบบใหม่ที่ใช้ซ้ำได้หมดทั้งลำเนี่ยมันจะเปลี่ยนเกมไปเลยมันจะกลายเป็นเหมือนสายการบินที่เราคุ้นเคยกันดีบินขึ้นบินลงใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีกซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้ต้นทุนต่อเที่ยวบินมันถูกลงแบบพวบภาพและพอต้นทุนมันถูกลงโอกาสใหม่ๆที่เราไม่เคยแม้แต่จะกล้าฝันถึงมันก็เปิดกว้างรอเราอยู่เลยโอเคทีนี้เรามาดูข้อมูลจริงๆกันบ้างดีกว่าว่ามันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนดูตารางเปรียบเทียบระหว่าง Falcon 9 ที่เป็นจรวดหลักในปัจจุบันกับ Starship ที่เป็นอนาคตสิครับคือมันไม่ได้แค่ดีกว่านิดหน่อยนะแต่มันดีกว่าแบบคนละเรื่องเลยต้นทุนต่อการปล่อย1ครั้งเนี่ยอาจจะถูกลงกว่าเดิมได้ถึง30เท่าเราดูน้ำหนักบรรทุกสิครับขนของได้มากกว่าเกือบ10เท่าแต่ที่พีคที่สุดเลยนะคือเวลาที่ใช้เตรียมการปล่อยจรวดจากเดิมที่ใช้เวลาเป็นเดือนเกือบ21วันเนี่ยจะลดลงเหลือแค่ไม่กี่ชั่วโมงหรืออาจจะปล่อยได้ทุกวันเลยด้วยซ้ำนี่มันไม่ใช่แค่การก้าวกระโดดธรรมดานะครับนี่มันคือการว้าไปโลกอนาคตเลยและนี่ครับตัวเลขที่สำคัญที่สุดตัวเลขที่จะเปลี่ยนโลกไปตลอดกาลน้อยกว่า$100ใช่ครับฟังไม่ผิดนี่คือต้นทุนที่คาดการณ์กันว่าจะใช้ในการส่งของหนัก1กิโลกรัมขึ้นไปในวงโคจรต่ำของโลกด้วยยาน Starshipจากปัจจุบันที่ราคาอยู่ที่ประมาณเกือบ$3,000นะลดลงมาเหลือไม่ถึง100ลองคิดดูสิครับว่ามันจะปลดล็อกโอกาสทางธุรกิจปลดล็อกนวัตกรรมอะไรใหม่ๆได้อีกมหาศาลขนาดไหนแต่เดี๋ยวก่อนการที่จะกดต้นทุนให้ลงไปต่างขนาดนั้นได้เนี่ยมันก็มีเงื่อนไขสำคัญข้อหนึ่งอยู่นะครับนั่นก็คือความถี่ในการปล่อยจรวดครับมันคือโมเดลเดียวกับสายการบินเป๊ะๆเลยคือเครื่องบิน1ลำมันแพงมากใช่ไหมครับแต่พอสายการบินเอามาบินวันละหลายๆเที่ยวบินทุกวันต้นทุนคงที่มหาศาลพวกนั้นมันก็ถูกหารเฉลี่ยออกไปจนค่าตั๋วต่อคนมันถูกลง Starship ก็เหมือนกันครับการสร้างยานลำหนึ่งมันแพงมากแต่ถ้าเราสามารถปล่อยมันได้บ่อยๆอาจจะทุกวันหรือวันละหลายครั้งต้นทุนต่อกิโลกรัมมันก็จะถูกลงจนถึงจุดที่การเดินทางไปอวกาศกลายเป็นเรื่องที่คนธรรมดาทั่วไปก็สามารถเข้าถึงได้ทีนี้พอต้นทุนมันไม่ใช่กำแพงอีกต่อไปแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือการระเบิดของอุตสาหกรรมใหม่ๆในอวกาศครับนักวิทยาศาสตร์เขาเปรียบเทียบปรากฏการณ์นี้ว่ามันจะเหมือนกับยุค Cambrian Explosion บนโลกเลยนะคือเป็นช่วงเวลาที่สิ่งมีชีวิตรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นมาเต็มไปหมดอย่างรวดเร็วในอวกาศก็เหมือนกันครับอุตสาหกรรมที่เราเคยเห็นกันแค่ในหนังหรือในนิยายวิทยาศาสตร์มันกำลังจะกลายเป็นของจริงแล้วลองนึกภาพตามนะครับเราสามารถพิมพ์อวัยวะมนุษย์แบบ3มิติขึ้นมาในอวกาศได้อย่างเช่นหัวใจดวงใหม่โดยที่ไม่ต้องมีโครงสร้างอะไรมาค้ำยันเลยเพราะมันอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนักหรือเราอาจจะผลิตเส้นใยแก้วนำแสงชนิดพิเศษที่เรียกว่า CBLAN ที่มันบริสุทธิ์มากๆจนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะเร็วขึ้นแบบก้าวกระโดดหรือแม้กระทั่งการสร้างแผ่นเวเฟอร์สำหรับทำชิปคอมพิวเตอร์ที่ไร้ตำหนิเลยซึ่งทั้งหมดนี้มันทำบนโลกได้ยากมากหรือก็ทำไม่ได้เลยนะครับเพราะแรงโน้มถ่วงมันเป็นอุปสรรคนี่แหละครับคือการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งใหม่ที่จะเปลี่ยนชีวิตพวกเราไปเลยแล้วแน่นอนครับพอไปอวกาศได้ง่ายขึ้นถูกขึ้นอุตสาหกรรมแรกๆที่จะบูมเลยก็คือการท่องเที่ยวอวกาศดูจากกราฟนี่สิครับคือมันคาดการณ์ว่าจะโตแบบก้าวกระโดดมากๆเลยในอนาคตที่ไม่ไกลจากนี้เนี่ย
การที่เราจะเก็บเงินไปเที่ยวพักผ่อนสุดสัปดาห์ในโรงแรมที่โคจรรอบโลกหรืออาจจะซื้อทัวร์ไปบินวนรอบดวงจันทร์มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไปและที่สำคัญคือมันจะไม่ใช่แค่ประสบการณ์สำหรับมหาเศรษฐีไม่กี่คนอีกแล้วแต่คนทั่วไปก็อาจจะมีโอกาสได้สัมผัสโอเคพอมีคนขึ้นไปทำกิจกรรมในอวกาศเยอะขึ้นมีโรงแรมมีโรงงานแน่นอนว่ามันก็ต้องเกิดเป็นระบบเศรษฐกิจในอวกาศตามมาใช่ไหมครับมันก็จะเริ่มมีการพูดถึงเรื่องการทำเหมืองบนดาวเคราะห์น้อยเพื่อหาแร่ธาตุหายากมีธุรกิจที่คอยให้บริการในวงโคจรเช่นไปเติมน้ำมันให้ดาวเทียมไปซ่อมดาวเทียมที่เสียหรือแม้กระทั่งธุรกิจเก็บขยะอวกาศซึ่งอันนี้สำคัญมากๆนะครับพอยิ่งเราขึ้นไปเยอะขยะมันก็เยอะตามมันเป็นปัญหาที่เกิดจากความสำเร็จของเราเองนี่แหละที่ต้องรีบจัดการเอาล่ะเราคุยกันเรื่องที่เกิดขึ้นบนฟ้าไปเยอะแล้วใช่ไหมครับทีนี้เราลองกลับมาที่พื้นดินกันบ้างดีกว่าว่าการปฏิวัติอวกาศครั้งนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบย้อนกลับมาเปลี่ยนโลกที่เราอาศัยอยู่ยังไงบ้างตัวเลขนี้เนี่ย450 ล้านนี่คือจำนวนประชากรโลกที่ทุกวันนี้ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงใช้นะครับแต่ด้วยโครงการอย่าง Starlink ที่ปล่อยดาวเทียมเป็นหมื่นเป็นแสนดวงขึ้นไปเนี่ยคนกลุ่มนี้กำลังจะได้รับโอกาสที่พวกเขาไม่เคยมีมาก่อนโอกาสในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารความรู้การศึกษาหรือแม้กระทั่งโอกาสทางเศรษฐกิจใหม่ๆนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำและยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนได้ทั่วทั้งโลกเลยนะครับและลองนึกภาพต่อไปอีกนะครับว่าถ้าเรามีดาวเทียมสำรวจโลกเป็นหมื่นๆดวงคอยจับตาดูโลกของเราอยู่ตลอดเวลาแบบเรียลไทม์แล้วเอาข้อมูลทั้งหมดมาให้ AI วิเคราะห์มันจะเกิดอะไรขึ้นเราจะติดตามสุขภาพของพืชผลทางการเกษตรได้แบบแม่นยำเราจะเฝ้าระวังไฟป่าหรือน้ำท่วมได้ตั้งแต่เนิ่นๆเราจะวัดผลกระทบของสภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนขึ้นอย่างเช่นการตัดไม้ทำลายป่าหรือการละลายของน้ำแข็งขั้วโลกมันเหมือนกับเรากำลังสร้างดิจิทัลทวินหรือร่างฝาแฝดดิจิทัลของโลกขึ้นมาเลยทำให้เราเข้าใจโลกของเราได้ดีขึ้นแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนและพอการปล่อยจรวดมันกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาท่าอวกาศหรือ Spaceport ก็จะผุดขึ้นมาทั่วโลกเลยครับมันจะไม่ใช่แค่ฐานทัพของรัฐบาลอีกต่อไปแต่จะกลายเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ที่คึกคักไม่ต่างจากสนามบินหรือท่าเรือใหญ่ๆเลยแล้วทีนี้ล่ะครับแต่ละประเทศก็จะเริ่มแข่งขันกันสร้างท่าอวกาศของตัวเองเพื่อดึงดูดการลงทุนดึงดูดบริษัทเอกชนมันจะกลายเป็นสมรภูมิการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์รูปแบบใหม่ที่ใครมีทำเลดีกว่ามีเทคโนโลยีดีกว่าก็จะได้เปรียบไปและแน่นอนครับว่าทั้งหมดที่เราพูดกันมาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นมันกำลังนำเราไปสู่ก้าวต่อไปที่อาจจะเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเลยก็ได้นั่นก็คือการเปลี่ยนผ่านจากการเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ดวงเดียวไปสู่การเป็นเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในอวกาศหรือ spacefaring species ซึ่งมันจะเป็นไปได้ก็เพราะเทคโนโลยีการขนส่งที่ถูกแสนถูกที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี่แหละครับทีนี้พอพูดถึงการไปอยู่นอกโลกดาวดวงแรกที่ทุกคนนึกถึงก็คือดาวอังคารใช่ไหมครับแต่การจะไปตั้งรกรากที่นั่นได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ส่งคนไปปักธงแล้วจบนะมันต้องมีแผนเป็นขั้นเป็นตอนครับขั้นแรกเลยคือเราต้องส่งภารกิจหุ่นยนต์ไปก่อนส่งของไปก่อนเลยพอของไปถึงขั้นที่2ก็คือให้หุ่นยนต์พวกนั้นเริ่มสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นอย่างเช่นโรงไฟฟ้าแผงโซลาร์เซลล์แล้วขั้นที่3ซึ่งสำคัญมากๆก็คือการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่บนดาวอังคารเลยหรือที่เรียกว่า ISRU อย่างเช่นเอาน้ำแข็งมาทำเป็นน้ำดื่มเป็นออกซิเจนหรือทำเป็นเชื้อเพลิงจรวดพอทุกอย่างพร้อมแล้วขั้นสุดท้ายเราถึงจะส่งมนุษย์ตามไปตั้งถิ่นฐานครับนี่คือวิธีที่จะทำให้เราอยู่บนนั้นได้อย่างยั่งยืนไม่ใช่แค่ไปเที่ยวแล้วกลับแต่ก่อนที่เราจะไปไกลถึงดาวอังคารเนี่ยเรามีจุดแวะพักที่สำคัญมากๆอยู่ใกล้ๆนี่เองครับก็คือดวงจันทร์เนี่ยจะเป็นเหมือนกับสนามฝึกซ้อมที่สมบูรณ์แบบเลยเราจะไปทดลองเทคโนโลยีต่างๆที่ต้องใช้บนดาวอังคารกันที่นั่นก่อนและที่สำคัญไปกว่านั้นดวงจันทร์อาจจะกลายเป็นเหมือนปั๊มน้ำมันกลางอวกาศเลยก็ได้เพราะเราค้นพบว่ามีน้ำแข็งอยู่เยอะมากซึ่งเราสามารถเอามาสกัดเป็นเชื้อเพลิงจรวดได้ทีนี้การเดินทางไปดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะมันก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยโอเคฟังมาถึงตรงนี้ทุกอย่างมันดูมีแต่เรื่องดีๆใช่ไหมครับมันดูเหมือนอนาคตที่สดใสมากๆแต่ทุกการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มันก็เหมือนเหรียญ2ด้านครับมันย่อมมาพร้อมกับความเสี่ยงมหาศาลเสมอในส่วนสุดท้ายนี่แหละครับเราจะมาคุยกันถึงด้านมืดของยุคอวกาศใหม่ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่เราทุกคนต้องทำความเข้าใจและเตรียมรับมือหนึ่งในความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดเลยก็คือสิ่งที่เรียกว่า Kessler Syndrome ครับพูดง่ายๆมันคือฝันร้ายของวงการอวกาศเลยนะลองนึกภาพตามนะครับถ้ามีดาวเทียมดวงหนึ่งชนกับขยะอวกาศชิ้นหนึ่งการชนครั้งนั้นจะทำให้เกิดเศษซากเล็กๆนับพันนับหมื่นชิ้นกระจายออกไป
แล้วเศษซากพวกนั้นก็จะพุ่งไปชนดาวเทียมดวงอื่นๆต่อ เกิดเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ควบคุมไม่ได้ จนสุดท้ายวงโคจรรอบโลกของเราจะเต็มไปด้วยเศษซากที่วิ่งด้วยความเร็วสูงจนเราไม่สามารถส่งอะไรออกไปนอกโลกได้อีกเลยไม่ใช่แค่ปี2ปีนะแต่อาจจะนานเป็นร้อยปีหลายชั่วอายุคนเลยทีเดียวแล้วที่น่ากลัวคือนี่มันไม่ใช่เรื่องในหนังไซไฟนะครับแต่มันเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้จริงๆเพราะอะไรเนี่ยเหรอครับก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีคำขอปล่อยดาวเทียมดวงใหม่ๆรอคิวอยู่มากกว่า1 ล้านดวงยิ่งมีดาวเทียมในวงโคจรหนาแน่นมากเท่าไหร่โอกาสที่จะเกิดการชนกันจนเป็นจุดเริ่มต้นของเคสเลอร์ซินโดรมมันก็ยิ่งสูงขึ้นเป็นเงาตามตัวนี่คือเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากๆครับมันเลยนำมาสู่คำถามที่สำคัญมากๆเลยครับว่าแล้วใครล่ะที่จะรับผิดชอบเก็บกวาดขยะอวกาศพวกนี้คือมันเป็นปัญหาที่ทุกคนทุกประเทศทุกบริษัทที่ส่งของขึ้นไปเนี่ยร่วมกันสร้างขึ้นมาแต่กลับยังไม่มีใครอาสาเป็นเจ้าภาพในการแก้ไขอย่างจริงจังเลยซึ่งสุดท้ายแล้วมันคือความรับผิดชอบร่วมกันของมนุษยชาติทุกคนนะครับแล้วมันไม่ได้มีแค่เรื่องขยะอวกาศนะครับยังมีผลกระทบด้านอื่นๆที่เราอาจจะมองไม่เห็นอีกอย่างเช่นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมบนโลกเองเวลาเราปล่อยจรวดมันก็มีขมอกคาร์บอนดำถูกปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศหรือเวลาที่ชิ้นส่วนจรวดหรือดาวเทียมเก่าๆตกลงมามันก็เกิดมลพิษจากโลหะได้ไหนจะเรื่องภูมิรัฐศาสตร์อีกล่ะครับที่จะมีการแข่งขันแย่งชิงทรัพยากรกันในอวกาศหรือแม้กระทั่งการเอายุทโธปกรณ์ไปติดตั้งบนนั้นแล้วที่สำคัญคือกฎหมายอวกาศที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ยอย่างสนธิสัญญาอวกาศปี 1967 คือมันเก่ามากแล้วมันไม่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับยุคที่ใครๆก็ไปอวกาศได้แบบนี้มันมีช่องโหว่เต็มไปหมดเลยสถานการณ์ทั้งหมดนี้เนี่ยมันคือตัวอย่างที่คลาสสิกมากๆของสิ่งที่เรียกว่าโศกนาฏกรรมของทรัพยากรส่วนรวมหรือ tragedy of the commons ครับแนวคิดมันก็คือลองนึกภาพทุ่งหญ้าสาธารณะที่ทุกคนเอาวัวของตัวเองไปเลี้ยงได้ถ้าทุกคนต่างเอาวัวไปเลี้ยงให้เยอะที่สุดเพื่อประโยชน์ของตัวเองโดยไม่สนใจส่วนรวมสุดท้ายเป็นไงครับหญ้ามันก็หมดทุ่งแล้วก็จะไม่มีใครเลี้ยงวัวได้อีกเลยวงโคจรรอบโลกของเราก็เหมือนกันครับมันเป็นสมบัติส่วนรวมของมนุษยชาติแต่ถ้าเราต่างคนต่างใช้สุดท้ายมันก็จะพังแล้วก็จะไม่มีใครใช้ได้อีกต่อไปสุดท้ายแล้วพรมแดนใหม่แห่งนี้อวกาศที่เปิดกว้างรอเราอยู่มันจะเป็นโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติหรือมันจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งประวัติศาสตร์กันแน่คำตอบของคำถามนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจและการกระทำของพวกเราทุกคนนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับนี่คือรายการ What If จากช่อง Not Read AI ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับหากชอบเนื้อหาของเราแล้วไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Not Read AI เพื่อไม่ให้พลาดตอนถัดไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคำถามที่ว่าถ้าเกิดขึ้นจริงเราจะอยู่รอดหรือไม่